มหากาพย์วิวัฒนาการของโฮโมเซเปียนเต็มไปด้วยข้อถกเถียงและความคลุมเครือมากมายแม้การค้นพบฟอสซิลโบราณจะช่วยไขปริศนาบางประการให้แก่แวดวงมนุษยวิทยาทว่าการค้นพบใหม่ๆนั้นก็ได้ช่วยเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์โบราณมาครั้งแล้วครั้งเล่าคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนเดินทางไปสู่ 300,000 ปีแห่งความสงสัยเหตุใดท่ามกลางสิ่งมีชีวิตนับล้านสายพันธุ์มีเพียงมนุษย์ที่หยุดพักจากการเอาตัวรอดเพื่อตั้งคำถามว่าเรามีต้นกำเนิดมาจากไหนบรรพบุรุษของเราเป็นใครและอะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้สัตว์สายพันธุ์เรากลายเป็นผู้ครอบครองโลกใบนี้โอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับท่ามกลางสิ่งมีชีวิตนับล้านสายพันธุ์บนโลกใบนี้เหตุใดจึงมีเพียงมนุษย์ที่ไม่จำกัดนิยามของการมีชีวิตไว้เพียงการเอาตัวรอดการสืบพันธุ์หรือการปกป้องอาณาเขตแต่เรากลับหยุดพักจากสัญชาตญาณเหล่านั้นเพื่อแสวงหาคำตอบของคำถามที่ลึกซึ้งกว่าว่าแท้จริงแล้วจุดกำเนิดของเราอยู่ที่ไหนและบรรพบุรุษของเราคือใครการตั้งคำถามเหล่านี้คือเครื่องยืนยันถึงการตระหนักรู้ในตนเองซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ผลักดันให้มนุษย์ก้าวข้ามขีดจำกัดจากการเป็นเพียงส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารไปสู่การเป็นผู้สร้างสังคมวัฒนธรรมและมอบความหมายให้กับโลกใบนี้หลักฐานทางโบราณคดีที่ปรากฏในการฝังศพยุคไพลสโตซีนชี้ให้เห็นว่าบรรพบุรุษของเราไม่ได้ละทิ้งร่างผู้ตายไปตามยถากรรมทว่ามีการจัดท่าทางและบรรจุสิ่งของลงในหลุมศพพฤติกรรมนี้สะท้อนว่ามนุษย์เริ่มรับรู้ถึงนัยยะสำคัญของความตายและเริ่มมีกระบวนการทางความคิดที่เชื่อมโยงไปถึงโลกที่มองไม่เห็นหรือชีวิตหลังความตายซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่ไม่พบในสัตว์ชนิดอื่นคลิฟฟอร์ด เกลียสนักมนุษยวิทยาชื่อดังเคยนิยามมนุษย์ว่าเป็นสัตว์ที่สร้างไม่เสร็จเนื่องจากสัตว์ส่วนใหญ่ถูกหล่อหลอมด้วยสัญชาตญาณที่พร้อมสำหรับการใช้ชีวิตทันทีนับตั้งแต่เกิดแต่ในมนุษย์หากปราศจากการกล่อมกล่าวทางสังคมและวัฒนธรรมเราจะกลายเป็นเพียงสิ่งประหลาดที่ทำงานไม่ได้เพราะมนุษย์และวัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งที่แยกขาดจากกันไม่ได้จวบจนปัจจุบันการตั้งคำถามต่อตนเองยังคงเป็นหัวใจสำคัญของเผ่าพันธุ์โดยเฉพาะในทางวิทยาศาสตร์ที่เรายังคงพยายามไขปริศนาต้นกำเนิดของตนเองอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อทำความเข้าใจว่าเส้นทางไหนกันที่ทำให้เรากลายเป็นมนุษย์สายพันธุ์โฮโมเซเปียนส์อย่างทุกวันนี้ในอดีตแวดวงวิทยาศาสตร์เคยยึดถือว่าโฮโมเซเปียนปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกเมื่อประมาณ 200,000 ปีก่อนโดยอ้างอิงจากหลักฐานฟอสซิลสำคัญในแอฟริกาตะวันออกอย่างแหล่งโบราณคดีแนวหินโอโมคิบิสและเฮอร์โตทว่าการวิเคราะห์อายุใหม่ของฟอสซิลที่ถูกค้นพบณเจเบลอีรุตประเทศโมร็อกโกได้สั่นคลอนความเชื่อเดิมอย่างสิ้นเชิงเมื่อผลการตรวจสอบระบุว่าพวกมันมีอายุย้อนกลับไปถึง 300,000 ปีซึ่งเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของเผ่าพันธุ์เราในปัจจุบันส่งผลให้เส้นไทม์ไลน์วิวัฒนาการของมนุษยชาติยาวนานขึ้นกว่าที่เคยเข้าใจถึง 100,000 ปีนอกเหนือจากกรอบเวลาที่ขยายออกไปการค้นพบที่เจเบลเอียฮูดยังให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิวัฒนาการทางกายภาพที่น่าทึ่งฟอสซิลเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าอวัยวะต่างๆของมนุษย์ไม่ได้วิวัฒนาการไปพร้อมกันในลักษณะเส้นตรงแต่มันคือลักษณะผสมผสานระหว่างความโบราณและความทันสมัยในแง่หนึ่งพวกเขามีใบหน้าที่ดูคล้ายมนุษย์ปัจจุบันอย่างมากทั้งโหนกคิ้วที่บางลงและใบหน้าที่หดเข้าไปอยู่ใต้กะโหลกแทนที่จะยื่นออกมาเหมือนกับบรรพบุรุษยุคก่อนแต่ในทางกลับกันส่วนบรรจุสมองหรือเบรนเคสยังคงมีรูปทรงยาวรีคล้ายกับมนุษย์ยุคโบราณไม่ได้กลมมนเหมือนมนุษย์ปัจจุบันรวมถึงยังมีฟันที่มีขนาดใหญ่มากซึ่งเป็นลักษณะดั้งเดิมที่พบในสปีชีส์โฮโมยุคเก่าด้วยลักษณะที่คาบเกี่ยวกันนี้นักวิทยาศาสตร์จึงขนานนามพวกเขาด้วยชื่อที่หลากหลายตั้งแต่ Early Homo sapien ไปจนถึง Proto Modern หรือมนุษย์ก่อนยุคสมัยใหม่เพื่อเน้นย้ำว่าแม้จะเป็นรากเหง้าสำคัญแต่พวกเขาก็ยังไม่ใช่มนุษย์ปัจจุบันที่สมบูรณ์แบบ
อย่างไรก็ตามปริศนาที่ยังคงท้าทายนักวิจัยจนถึงทุกวันนี้คือแรงกดดันจากการคัดเลือกทางธรรมชาติประการใดที่ขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเหล่านี้เหตุใดมนุษย์จึงวิวัฒนาการจนมีใบหน้าที่หดสั้นลงและโหนกคิ้วที่บางลงกว่าอดีตนี่คือหัวใจสำคัญของหัวข้อการศึกษาที่นักมนุษยวิทยาทั่วโลกยังคงพยายามไขความลับเพื่อเติมเต็มรอยต่อของวิวัฒนาการที่ยังคงขาดหายไปการค้นพบครั้งสำคัญนี้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเส้นทางสู่การเป็นมนุษย์สมัยใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นภายในชั่วข้ามคืนแต่คือการร้อยเรียงลักษณะทางพันธุกรรมแบบดั้งเดิมเข้ากับลักษณะสมัยใหม่ทีละน้อยโดยเฉพาะส่วนใบหน้าที่เริ่มปรากฏร่องรอยของโฮโมเซเปียนเป็นส่วนแรกๆก่อนที่สมองและกะโหลกจะวิวัฒนาการตามมาในภายหลังที่สำคัญที่สุดหลักฐานจากโมร็อกโกได้ทำลายทฤษฎีความเชื่อเดิมที่ว่ามนุษย์ถือกำเนิดจากจุดกำเนิดเดียวในแอฟริกาตะวันออกแต่กลับเสนอภาพใหม่ที่สั่นสะเทือนวงการมนุษยวิทยาว่าวิวัฒนาการของมนุษย์อาจเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งทวีปแอฟริกาซึ่งชองชาร์คฮูบรินผู้นำทีมวิจัยได้นิยามไว้อย่างน่าสนใจว่าสวนอีเดนของมนุษย์แท้จริงแล้วอาจจะมีขนาดเท่ากับทวีปแอฟริกาทั้งทวีปเมื่อประมาณ 300,000 ปีก่อนสภาพภูมิอากาศในแอฟริกาไม่ได้เป็นทะเลทรายแห้งแล้งอย่างที่เห็นในปัจจุบันแต่เป็นยุคที่ทะเลทรายซาฮารายังเป็นพื้นที่สีเขียวซึ่งทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อแอฟริกาเหนือตะวันออกและใต้เข้าด้วยกันเอื้อให้ประชากรมนุษย์ยุคแรกสามารถขยายพื้นที่หากินอพยพและเกิดการผสมผสานและปะปนของยีนระหว่างกลุ่มที่เคยถูกแยกขาดด้วยภูมิศาสตร์และในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่พวกเราเท่านั้นแต่ยังมีมนุษย์สายพันธุ์อื่นอย่างโฮโมนาเลดีอาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันและอาจมีการปฏิสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อนเกินกว่าที่ตำราเล่มเก่าเคยบันทึกไว้สอดคล้องกับงานวิจัยทางพันธุศาสตร์ในปี 2023 ที่ระบุว่ามนุษย์ปัจจุบันมีรากเหง้ามาจากประชากรบรรพบุรุษอย่างน้อย2กลุ่มที่มีการผสมพันธุ์ข้ามกลุ่มเป็นระยะเวลาตลอดหลายแสนปีข้อมูลเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำว่ามนุษย์โบราณไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่มีการติดต่อสื่อสารและถ่ายทอดรหัสพันธุกรรมให้แก่กันทั่วทั้งทวีปแอฟริกาจนกลายเป็นรากฐานที่ส่งต่อมาถึงพวกเราในปัจจุบันทฤษฎีวิวัฒนาการแบบเส้นตรงที่เชื่อว่ามนุษย์สืบเชื้อสายต่อกันเป็นทอดๆตั้งแต่ออสตราโลพิเทคัสมุ่งสู่โฮโมเอเร็กตัสจนถึงโฮโมเซเปียนกำลังถูกท้าทายด้วยหลักฐานชุดใหม่ซากดึกดำบรรพ์และเครื่องมือหินจากเจเบลเอียฮูดในโมร็อกโกบ่งชี้ว่าในอดีตเคยมีมนุษย์หลายสายพันธุ์อาศัยอยู่บนโลกพร้อมกันฟอสซิลจำนวนมากที่เราค้นพบอาจเป็นเพียงกิ่งก้านที่สูญพันธุ์ไปโดยไม่ได้ส่งต่อพันธุกรรมมาถึงปัจจุบันการค้นพบมนุษย์ตัวเล็กหรือฮอบบิทในอินโดนีเซียและชาวเดนิโซแวนคือคำยืนยันว่าผังตระกูลของมนุษยชาตินั้นซับซ้อนและมีหลายสายตระกูลเกินกว่าที่เคยคาดการไว้ทว่าภาพที่เห็นอาจจะเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเพราะหลักฐานที่นักวิจัยมีอยู่ในปัจจุบันมาจากพื้นที่ไม่ถึง 3% ของทวีปแอฟริกาเท่านั้นหมายความว่ายังมีพื้นที่ถึง 97% ที่ยังรอการสำรวจอีกทั้งร่องรอยจาก DNA ของมนุษย์ปัจจุบันบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสายพันธุ์ผีประชากรลึกลับที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อราว 100,000 ปีก่อนแต่ยังไม่เคยมีการค้นพบฟอสซิลรหัสพันธุกรรมลี้ลับเหล่านี้เกิดขึ้นจากการปฏิสัมพันธ์และผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ในอดีตเช่นเดียวกับการตรวจพบ DNA ของนีแอนเดอร์ทัลและเดนิโซแวนในมนุษย์ยุคปัจจุบันและยิ่งเราย้อนกลับไปใกล้จุดแตกตัวระหว่างมนุษย์และชิมแปนซีเมื่อราว 5-8 ล้านปีก่อนการจำแนกบรรพบุรุษสายตรงก็ยิ่งกลายเป็นโจทย์ที่ทวีความยากและสลับซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนอกจากการหลอมรวมทางพันธุกรรมรุ่งอรุณแห่งปัญญาก็ถูกนิยามใหม่เช่นกันการค้นพบภาพวาดผนังถ้ำรูปมือสีแดงภายในถ้ำบนเกาะมูนานอกชายฝั่งเกาะสุลาเวสีซึ่งมีอายุเก่าแก่ถึง 67,800 ปีได้ทำลายสถิติเดิมของภาพวาดในสเปนลงอย่างสิ้นเชิงปัจจุบันศิลปะถ้ำที่สุลาเวสีถือเป็นงานศิลปะที่เก่าแก่ที่สุดในโลกความสำคัญของการค้นพบนี้คือการพลิกความเชื่อที่ว่าการระเบิดทางความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นครั้งแรกในยุโรปเมื่อ 40,000 ปีก่อนแต่มันพิสูจน์ว่ามนุษย์ในแถบเอเชียมีสติปัญญาและจินตนาการเชิงสัญลักษณ์มานานกว่านั้นนับหมื่นปีการค้นพบอันน่าตื่นเต้นเหล่านี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเติมเต็มช่องว่างในหน้าประวัติศาสตร์บนโลกใบนี้มีพื้นที่อีกมหาศาลที่ยังไม่ถูกสำรวจและทุกร่องรอยที่ถูกขุดค้นขึ้นมาใหม่กำลังค่อยๆพลิกโฉมหน้าความเข้าใจเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปตลอดกาล